อุดมวัน AIY คลิปนี้สอนคำดอกพุทธซ้อนนะคะเจลลี่บีน TW ค่ะเป็นสีขาวแล้วก็สีเขียวทำใบนะคะถ้าเราจะตกแต่งใบเพิ่มลิปปิ้นที่ทำดอกนะคะตัดยาว30นิ้วใช้สีเขียวในการสาธิตนะคะเพราะว่ามันเห็นชัดกว่าสีขาวแล้วพับครึ่งค่ะแล้วก็ขึ้นฐานสีเหมือนส้มเลยเส้นแรกตั้งนะคะเส้นที่2คล้องเส้นที่3คล้องจากด้านล่างเส้นที่4คล้องเข้าห่วงด้านซ้ายนะคะปลายลิปปิ้นด้านบนก็เข้าห่วงอีกทีนึงก็จะได้ฐานสีจากนั้นทำฐาน8ค่ะพับลิปปิ้นขึ้นไปทะแยงขึ้นไปนะคะด้านบนก็ทะแยงลงมาด้านบนฝั่งซ้ายสุดท้ายก็สอดเข้าล็อกลิปปิ้นค่ะบีบๆนะคะได้ฐาน8แล้วจากนั้นเราหยิบมา4เส้น1 2สามสี่ใช้มือซ้ายประคองไว้นะคะเส้นได้ด้านขวาปล่อยลงหยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาแทนปล่อยลงไปเรื่อยๆค่ะหยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาแทนเส้นสุดท้ายด้านล่างหมดแล้วแบบนี้นะคะทีนี้เส้นขวาเราปล่อยลงอีกทีแล้วก็เส้นถัดมาเราก็สอดเข้าห่วงห่วงแรกออกห่วงแรกค่ะเส้นถัดมาก็เข้าห่วงแรกออกห่วงสองสุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสามจากนั้นเราก็ดึงริบบิ้นให้กระชับค่ะใส่เหรียญเข้าไปด้วยตอนนี พลิกกลับด้านค่ะทำการพาด3หยิบขึ้นมา1เส้นนับไป1 2 3พาดค่ะเรียงไปค่ะ1 2 3เรียงไปเรื่อยๆนะคะพาดทั้งหมด5เส้นเส้นที่5ละจะเหลือด้านบน3เส้นเส้นนี้นะคะสอดเข้าห่วงแรกถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพลาดเลยนะคะเส้นที่2เข้าห่วงแรกออกห่วง2สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ออกห่วง3จากนั้นพลิกกลับด้านค่ะสอดเก็บริบบิ้น1รอบหยิบมา1เส้นนับไป1 2 3 2สอดเรียงไปเลยค่ะThank you.
เก็บเสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะทีนี้เราเริ่มทำกลีบดอกนะคะหยิบมา1เส้นนะคะดึงขึ้นพับเข้าหาตัวเองปิดไปด้านซ้ายแล้วนับไป1 2 3 2รอบนะคะดึงขึ้นพับเข้าหาตัวเองบิดไปด้านซ้ายนับไป1 2 3แล้วสอดสอดย้อนกลับมา3ช่องนะคะปล่อยไว้รวมๆแบบนี้ก่อนนะคะเพราะว่าเราจะสอดเรียงมาทุกช่องเลยกลีบที่2วนไปค่ะวนไปทางด้านซ้ายเหมือนเดิมค่ะดึงขึ้นพับเข้าหาตัวเองบิดไปด้านซ้ายแล้วสอดหน้าช่องนะคะเส้นถัดมาจากเส้นแรกสอดเข้ามาลายลิปปิ้นโผล่เรียงนะคะเส้นนี้อ้อมด้านหลังนะคะถัดไปเลยดึงโค้งบิดอ้อมนะคะอ้อมกลีบที่1ที่2แล้วสอดกลีบสุดท้ายแล้วค่ะทีนี้เช็คริบบิ้นขอครบทุกช่องจัดกลีบค่ะทีนี้เราให้กลีบหลวมๆหน่อยก็ได้นะคะพุทซ้อนเราจะได้เป็นดอกบานหน่อยThank you.
พลิกกลับด้านนะคะเก็บริบบิ้นนับไป1 2 3 2แล้วดอกพุทธซ้อนนี่นะคะนี่เป็นสีขาวทีนี้จะสาธิตการตกแต่งใบตกแต่งใบก็ตัดริบบิ้นสีเขียวยาว3นิ้วนะคะแล้วก็ตัดโค้งให้เป็นสามเหลี่ยมจากนั้นก็นำมาหมุนซ้อนกันแบบนี้ก็เอาแม็กเย็บค่ะแล้วก็แปะไปใช้สกอตเทปนะคะแปะอีกรอบหนึ่งนี่ค่ะ